วันพุธที่ 4 ธันวาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกา ดร.เอกพ ใจเอื้อนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรีเป็นประธานการประชุมเพื่อรับฟังและแสดงความคิดเห็นการประชาพิจารณ์โครงการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรข้ามถนนแบบปุ่มกดและป้ายเตือนบริเวณหน้าโรงเรียนสงวนหญิงโดยมีดร.สิริพร ใจเอื้อรองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรีสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาประชาชนในชุมชนวัดหอยโข่งตัวแทนโรงเรียนสงวนหญิงตัวแทนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ณที่ทำการชุมชนวัดหอยโข่ง